งานแรกเลยในชีวิตที่ทำแล้วได้เงินของวิวโฉดเฉดคือทำการบ้านให้เพื่อน พอเรียนจบปวสปุ๊บก็ไปสมัครเป็นโอเปอเรเตอร์ของเซนทรัลตอนนั้นนะยังไม่ได้เทคฮอร์โมนก็ดันพูดได้แล้วก็ได้เลือกพูดให้ฟังหน่อยเขาจะเป็นแบบว่าเรียนท่านผู้มีการละคุณคะเรียนท่านผู้มีการละคุณคะอะไรอย่างเงี้ยคือรายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตัดสินคนจากเพศสภาพหรือลักษณะภายนอกคนที่ไม่สามารถเปิดใจยอมรับความเท่าเทียมกันของมนุษย์และมุมมองเรื่องเพศแบบใหม่ๆกดข้ามไปได้เลยเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมสวัสดีค่ะกลับมากับ Talk with Betty นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือไม่ใช่อีหน้าไหนก็อีคนเดิมที่วันนี้จะมาเล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ในการทำงานแบบจริงจังหรอและการเปลี่ยนไปของเขาทุกวันนี้ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างขอต้อนรับคุณวิวโฉดเฉดค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมอุ้ยหวานเลยหวานเลยสวัสดีค่ะคุณเบตตี้เป็นยังไงบ้างคะที่ได้มีโอกาสมาในรายการ Talk with Betty ในครั้งนี้ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบครั้งนี้จะแบบดูดีกว่าเดิม เอาปกติอะเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราคุยไปก็คุยเรื่องชีวิตของวิวไปส่วนใหญ่เป็นความรักทีนี้อยากคุยกับวิวเรื่องงานวันนี้จะมาเจาะประเด็นเรื่องนี้เพราะว่าเราก็มีการโดนตราหน้ามาว่าเราเนี่ยคือแบบไม่มีงานไม่ค่อยแบบมีงานทำอยากให้ตั้งใจในการทำงานมากกว่านี้ตลอด1 ปีเต็มทีเนี้ยเราเล่าถึงอดีตก่อนว่างานแรกเลยในชีวิตที่ทำแล้วได้เงินของวิวโฉดเฉดคือทำการบ้านให้เพื่อน วิชาอะไรไม่รู้คือตอนนั้นน่ะคือมีตังค์แค่พอกินในทุกๆวันแม่ก็ไม่ได้ให้ลำบากหรอกแต่อย่างอื่นค่าขนมวันละเท่าไหร่ตอนประถมอ่ะประมาณ20แล้วขึ้นปีละ20อ่ะ20 40 60 80อะไรไปเรื่อยอ่ะแต่มันก็พอกินหมดแต่มันไม่พอที่จะซื้ออะไรที่มันเป็นนอกเหนือที่เราอยากได้อย่างเช่นสีไม้ระบายน้ำเราไม่มีปัญญาที่จะซื้อแม่ไม่ซื้อให้หรอซื้อไม่ได้เพราะว่ามัน145 บาทตอนนั้นอะเฟเวอร์คัตเทลอะจำได้เลยแล้วเพื่อนชื่อการที่บ้านรวยทำรับเหมาก่อสร้างในห้องมีแล้วเราอะใช้สีไม้ธรรมดาแล้วครูสั่งงานมาให้ระบายสีแล้วเราระบายสีแล้วรู้สึกว่าโทนสีเขียวมิ้นท์อะทำไมเราไม่มีแล้วเพื่อนมีสีเขียวมิ้นท์ก็เลยไปรับจ้างวาดรูปของคนอื่นเพื่อที่จะรวมตังค์มาคนละ20แล้วไปซื้อสีอันนั้นหรอแล้วกูรู้สึกว่าอุ๊ยพวกกูได้ไหมคะได้ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ได้เว้ยโดยที่เราไม่ต้องไปเอาเงินแม่เราที่แบบเห็นแม่ลวกก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าแม่จะต้องลวก5 ชามเพื่อสีไม้เฟเวอร์คาเทลเรากล่องเดียวอ่ะมันดูแบบเป็นรูปที่แย่มากเข้าใจแต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนสมัยเด็กเนี่ยการแบ่งชนชั้นของเด็กในโรงเรียนนั่นก็คือสีเลยป่ะใครมีสีเยอะเขาจะชนะใช่มันคือการแบ่งชนชั้นแล้วผลงานของคุณครูอ่ะพอมันสดปุ๊บแบบมันก็เลยดูสวยไงเข้าใจมันก็เลยแบบต้องมีหน่อยเว้ยต้องพยายามเราไปวาดรูปให้เพื่อนพอดีวาดรูปพอใช้ได้ฉ่ำจริงมีความสามารถค่ะโอเคนั่นคืองานแรกแล้วงานที่2ก็มาเรื่อยๆอ่ะอะไรที่รู้สึกว่ามันจะเป็นเงินได้ก็ทำแบบลูกแก้วเป็นแผงเดินข้ามไปมันจะมีร้านค้าส่งใช่ไหมก็ไปซื้อมาเอาเงิน60 บาทที่ตัวเองมีไปซื้อลูกแก้วเหมาแผงมาขายเพื่อนลูกละบาทป๊อกกี้กล่องนึงมีซื้อส่งมาขายปลีเฮ้ยคุณมีหัวการค้ามากป๊อกกี้กล่องนึงมีหลายอันใช่ไหมก็แบ่งอันละบาทเพราะแรกเพื่อนมึงไม่อยากกินให้หมดหรืออะไรมึงกล่องละ20 บาทเด็กประถมไม่สามารถซื้อได้หรอเด็กโรงเรียนวัดกูเรียนโรงเรียนวัดเต็มที่5 บาทได้กินป๊อกกี้5 อัน4 คนคนละ5 อันเนี่ยกูก็ได้กำไรแล้วก็กำไรเก็บไว้เอาไปซื้ออย่างอื่นต่ออีกวันนึงเป็นอย่างนี้ชอบเป็นพ่อค้าคนกลางดินน้ำมันลูกแก้วอะไรใดก็จะเป็นอย่างนั้นเราเป็นสายแบบนี้เป็นสายอย่างนั้นจับเสือมือเปล่าแล้วทำอะไรอีกแล้วพอโตมาหน่อยนึงประมาณเรียนปวชช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยชอบไปทำโรงงานอะไรวะโรงงานทุกอย่างที่ตัวเองอยากกิน
เพราะว่าจะได้กินมันเป็นสวัสดิการไงอย่างเช่นลงนมเขาก็จะมีนมโยเกิร์ตอะไรให้กินตอนพักเที่ยงก็ที่กูเป็นทุกวันเนี้ยก็คือนั่นแหละก็คือกูเป็นมานานแล้วกูไม่ต้องตกใจกูแฮปปี้มากเงินเดือนเท่าไหร่กูไม่สนแต่พักกลางวันกูมีโยเกิร์ตกินกูมีนมเปรี้ยวกินอันนี้คือตอนเรียนหนังสืออยู่ปะใช่ตอนเรียนหนังสืออยู่พอปิดเทอมนึงเปลี่ยนโรงงานไปทำโรงงานไอติมนี่เขาเป็นโมจิแล้วมีไอติมตรงกลางเมื่อก่อนมันยังไม่มีขายแบบนี้ใครได้กินอันนี้คือแบบว้าวก็ไปทำเงินเดือน 7,500 ก็ถือว่าเยอะสมัยเด็กๆใช่ป่ะทำ 7,500 ทำเลยไม่หยุดเลยแบบ3 เดือนปิดเทอมใหญ่เพราะว่าได้กินขนม เพราะว่าได้กินมึงน้ำหนัก 60เขาเหนียวทุเรียนแช่แข็งที่มันหลุด QC เขาก็จะเอามาแจกพนักงานนั่นคือแบบโอ้กูจะหยิบกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นแล้วพอตอนแรกอะไปอยู่ฝ่ายสโตร์ก็จะได้แค่คีย์แต่พอเริ่มเก่งแล้วอยู่มา 2-3 เดือนแล้วได้ไปเช็คของในสต็อกจะได้เป่าทุเรียนเช็คว่าทุเรียนสายพันธุ์นี้ในเข่งนี้ใช้ได้กี่ลูกเราเป็นคนชิมเฮ้ยก่อนรับเข้าสต็อกแดกชามหมูทุเรียนมังคุดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะลิ้นจี่อย่างเงี้ยที่เขาจะเอามาทำเป็นไส้ติ่มเราได้กินหมดเลยหรอใช่แต่ว่าแพ้ฝุ่นที่เขาเป่าทุเรียนอ่ะเขาจะเอาเครื่องเป่าที่เหมือนแบบร้านอัดฉีดอ่ะเป่าฝุ่นทุเรียนทิ้งก่อนเอาเข้าโกดังใช่ป่ะไอ้ฝุ่นนั้นน่ะโดนหน้าตึมเลยเงินเดือน 7,000 ทำหน้าประมาณ 7,500แต่ได้กินทุเรียนฟรีไงมันไม่คุ้มไงเลยไม่เหลือเลยอะแล้วก็ตอนนั้นเข้าใจดีคลินิกกับมึงแบบอะไรวะใจดีคลินิกไปคลินิกแบบบ้านๆตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยชื่อใจดีคลินิกกดสิวทีละ200 500อะไรเงี้ยเข้าใจปะแต่แบบมันเป็นหนักมากจนต้องแบบเลเซอร์อะไรเงี้ย 7,000 ก็คือหมดก็คือออกแล้วเขียนในใบลาออกว่าทนไม่ไหวกับฝุ่นทุเรียนอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปิดเทอมอยากกินอะไรก็จะไปทำโรงงานนั้นอยากรู้อะไรก็จะไปทำโรงงานนั้นจนพอเรียนจบปวสปุ๊บก็ไปสมัครเป็นโอเปอเรเตอร์ของเซ็นทรัลความจริงเขาเอาวุฒิปริญญาตรีแต่ไปขอร้องเขาว่าแบบขอสอบเหมือนคนอื่นได้ไหมแบบวุฒิไม่ถึงแต่ว่าให้วัดด้วยที่แบบข้อสอบอันนี้ถ้าไม่ได้ก็จะไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงหมดเลยมีเป็นทอมคนเดียวแล้วกูระเบิดหูใช่ป่ะเขาไม่เอาคนระเบิดหูกูต้องเอาพัตยาคว้านเป็นวงกลมตัดเป็นวงกลมแล้วแปะหน้าหลังอะให้มันดูเหมือนเป็นเนื้อเราอย่างเงี้ยหรอแล้วก็เอารองผืนตบมึงมันต้องพยายามมากด้วยแต่ตอนยังไม่ได้สักขนาดนี้ยังเลยแทบจะไม่เห็นรอยสักนอกล่มผ้าเลยแล้วไงต่อแล้วก็แบบไปนั่งสอบเขาก็จะมีข้อเขียน20 ข้อโชคดีที่มันเป็นภาษาไทยหมดเลยก็เลยทำได้แล้วก็สอบสัมภาษณ์ให้ทุกคนนะพูดแบบเขาจะมีแบบสคริปต์ให้เหมือนโฟนน่ะแล้วตอนนั้นนะยังไม่ได้เทคฮอร์โมนก็ดันพูดได้แล้วก็ได้เลือกพูดให้ฟังหน่อยเขาจะเป็นแบบว่าเรียนท่านผู้มีการละคุณคะเรียนท่านผู้มีการละคุณคะอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมึงตอนแรกอะแค่นี้แต่ว่าเราอะต้องไปอบรมก่อนอีก3 เดือนหลังจากที่เราผ่านคัดเลือกถึงจะสามารถโฟนจริงได้อบรม3 เดือนเซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่งรถตู้ทุกวันแล้วคือหมายถึงว่าโอเปอเรเตอร์ตอนนั้นประมาณถ้าจำไม่ผิด10,000 ถ้วนโอเปอเรเตอร์เวลาที่คนโทรเข้าไปที่เซ็นทรัลเพื่อจะซัมติงเนี่ยหรอใช่เป็นคนรับโทรศัพท์และติดต่อภายในด้วยแล้วก็เป็นคนโฟนโปรโมชั่นด้วยแต่ว่าโซนพาซ่ากับโซนห้างจะแยกกันนี่อยู่โซนห้างคนที่จะได้ยินเสียงก็จะคืออยู่ในโซนห้างทุกคนในห้างจะต้องได้ยินเสียงมึงใช่เป็นห้องควบคุมอยู่ชั้นใต้ดินถ้าคนใดคนหนึ่งไฟไหม้ที่เซ็นทรัลน่ะโอเปอเรเตอร์ตายก่อนเพราะมันออกไม่ได้ต้องเป็นคนที่ออกคนสุดท้ายเพราะต้องเป็นคนประสานงานทั้งหมดแต่กูเชื่อว่ามึงจะถือไมค์ไปด้วยไม่กูออกไปตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่กูรู้สึกว่าโอ๊ยร้อนลาทิ้งไปหน้าที่เลยอ่ะนั่นแหละคืองานที่รู้สึกว่ามันสนุกทำอยู่ประมาณปีหนึ่งนานสุดแล้วนะปกติ 3-4 เดือนคือออกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบอันนี้เพราะฉันทำงานคนเดียวแล้วตอนที่เราพูดเรารู้สึกว่าเราใส่จริตความเป็นผู้หญิงไหมสุดๆเพราะไม่มีใครเห็นหน้าเราชอบมากตึงอย่างเช่นเวลาฝนตกข้างนอกเราอ่ะจะต้องเป็นคนบอกทุกคนในเซ็นทรัลว่าฝนมันกำลังจะตกแต่ว่าไม่ให้ลูกค้าตื่นเต้นเราต้องเรียกว่าคุณใส่ฝนเขาจะมีโค้ดลับต่างๆอย่างเช่นไฟไหม้เพื่อไม่ให้ลูกค้าตื่นตระหนกก็จะมีแบบเป็นคุณอเนกเป็นอันรู้กันในองค์กรว่าอ๋อมันมีเหตุเพลิงไหม้ต้องจัดการสถานการณ์ตรงนั้นไม่ให้ลูกค้าตกใจตึงขณะนี้คุณสายฝนได้มาเลื่อนรถแล้วนะคะก็คือฝนกำลังตกเข้าใจอ่ะ
พนักงานด้วยกันเพราะทุกเช้าจะต้องมีอบรมฝนตกลูกค้าจะออกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันรู้กันแล้วก็มีซ้อมเวลาที่จะมีเหตุเพลิงไหม้ทุกอาทิตย์ก็จะต้องมาซ้อมว่าจะต้องโฟนคำว่าอะไรจะต้องเดินไปเอาถังดับเพลิงตอนไหนอะไรแบบเนี้ยใครมีหน้าที่ทำอะไรถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ใครถึงก่อนใครอยู่คนสุดท้ายคนนี้มีหน้าที่ทำอะไรเพื่อเซฟลูกค้าไม่ให้ลูกค้าตกใจอันนี้คือทำได้เป็นปีเงินเดือนละ10,000ก่อนแล้วก็พอผ่านโปรก็ได้13,000เงินเหลือไหมช่วงนั้นเหลือเก็บไหมแม่ให้วันละ50 บาทเพื่อเอาไว้กินแล้วกิน50 บาทที่เหลือก็สมมติว่าเงินเดือนออกวันนี้ใช่ป่ะวันรุ่งขึ้นก็เดินไปช้อปปิ้งให้หมดทำไมอ่ะเพราะอยู่บ้านไงไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ให้แม่เลยเหรอไม่ให้ตอนนั้นแม่ต้องให้50 บาทด้วย50 บาทแต่เราไม่ให้อะไรแม่ที่เราทำงานแต่ไม่ให้อะไรแม่เลยไม่แม่เขาไม่เอาเราอยู่บ้านแล้วเราไม่เก็บด้วยไม่เก็บด้วยก็คือใช้ความสุขหมดเลยอ๋อตอนนั้นมีซื้อรถคันแรกกับแฟนเก่าผ่อนเดือนละ4,500ออกคนละ 2,000 กว่าบาทรถยนต์นะโตโยต้าอัลติสสีทองมือสองล้อกระทะจำได้เลยเวลาเลือกรถสิมันซ่อมถูกอ่ะมันเหมือนแท็กซี่อ่ะอะไรมันคงหาง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็ถูกมาก300,000หรือ200,000นี่แหละผ่อนเดือนละแบบ 4,000 เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะแล้วแบบรถแก่มากสีทองรถแก่มากตอนนี้ยังอยู่เลยนะโอเคแล้วงานต่อไปคืองานอะไรหลังจากที่ออกจากโอเปอเรเตอร์ทำไมถึงออกก่อนเมายาห้องมันจะเป็นปิดไงโดนเขาไล่ออกติดเที่ยวเขาโทรมาขอสายผู้จัดการต่อสายเป็นรปภเฮ้ยมันต้องกดเลขภายในไงเมากดต่อผิดอยู่ประมาณ3 รอบอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าผิดปกติเลยอ่ะเขาก็เลยแบบเปิดประตูลงมาดูข้างล่างอะไรเงี้ยโหกำลังตี้เลยคนเดียวเพราะว่าเป็นห้องเก็บเสียงไงเสียงข้างในจะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เพราะมันคือห้องเก็บความลับคนเดียวแต่นี่เหลือเกินเนาะแล้วติดเที่ยวไงมันอยู่คาบเกี่ยวระหว่างตอนที่ยังไม่ได้ตั้งใจทำงานไงอันนี้ก็คือทำเอาฟิลเลยงานตลอดมาคือทำเอาฟิลแต่หลังจากนี้พอเรารู้สึกว่าเราอ่ะมีงานที่ดีแล้วอ่ะแต่เรากลับรักษามันไม่ได้เว้ยเพราะว่าอีกเดือนเดียวอ่ะโบนัสออกแล้วคะแนนประเมินกูอ่ะคือได้โบนัสแบบเต็มเหนียวอ่ะกูแม่งเกือบจะได้สิ่งนั้นมาแล้วอ่ะแต่กูก็ไม่ได้กูก็เลยรู้สึกว่าทำแบบนี้ไม่ได้แหละกูต้องเลือกทางใดทางหนึ่งสักทางหลังจากนั้นอ่ะก็มาเป็นผู้จัดการร้านเราทางที่เลือกก็คือผู้จัดการร้านเราที่ไม่ยุ่งกับอะไรแบบนี้อีกเลยเอาหรอไม่เอาเลยเลิกเล่นยาเลยเหรอหักดิบเลยไม่เอาทั้งนั้นแล้วมันถึงได้ไปเป็นผู้จัดการร้านเราเพราะว่าเที่ยวแฟนเก่าที่อยู่ร้านเนี้ยเขาไปทำงานเราไปนั่งดูเขาทำงานทุกวันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะช่วยอะไรเขาได้บ้างก็เลยไปช่วยงานเขาแล้วมันเป็นเจ้าของเดียวกันเขากำลังจะอยากทำร้านนี้พอดีเขาก็เลยจับกูไปทำร้านนี้แฟนกูอยู่ร้านนี้คือเขาเห็นว่าเรามาช่วยงานแฟนใช่แล้วเราทำได้แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นร้านที่มี PR มันคงแบบกูไม่ใช่สไตล์นั้นเขาก็เลยโยนมาให้กูคิดเองเลยร้านนี้ว่ากูอยากได้แบบไหนนั่นแหละก็เลยเลือกเลยชัดเจนเลยว่าโอเคปุ้งถ้าจะเลือกทำงานทางเนี้ยแล้วอะต้องไม่เอาแบบนั้นแล้วเพราะไม่งั้นก็จะวนอยู่แบบเดิมทำงานไปเล่นยาไปเมาแล้วสุดท้ายก็พังเหมือนเดิมทำร้านเหล้านี่ตอนอายุเท่าไหร่น่าจะประมาณ23 24ประมาณนี้ทำอยู่กี่ปีทำพร้อมกับเทคฮอร์โมนอะเริ่มพร้อมกันเลยทำอยู่กี่ปี3 ปีโหทำนานมากนะทำนานมากไม่เคยหยุดสักวัน7 วัน 7 ทรง7 วัน 7 ทรงใช่เพราะว่าตอนที่วิวเข้ามาช่วยงานตอนแรกก็คือคิดว่าต้องทำงาน7 วันใช่แล้วก็ดูหน้าบ้านเองหน้าบ้านคือโซเชียลก็ดูเองกลางบ้านก็คือในร้านที่แต่ละวันน่ะก็ดูหน้าร้านเองหลังบ้านบัญชีสต็อกอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างดูแดงหมดแล้วเขาก็ปล่อยทำคนเดียวไปเลยเหรอใช่เขาให้ลองเลยหรอนายให้ลองเลยว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็พร้อมที่จะทำทุกตำแหน่งตอนแรกอ่ะก่อนที่ร้านจะเปิดจริงตอนก่อสร้างอ่ะไปฝึกงานตามร้านในเครืออื่นๆก่อนไปเป็นเด็กเสิร์ฟ1 อาทิตย์ไปนั่งเคาน์เตอร์1 อาทิตย์ไปแม้กระทั่งเป็นคนคุมไฟอ่ะคุมกราฟิกอ่ะก็ไปนั่ง1 อาทิตย์เพื่อที่จะได้รู้แล้วตัวเองอ่ะก็จะได้ไปทำร้านตัวเองได้ในทุกตำแหน่งก็เลยกลายเป็นว่าทำเป็นหมดทุกตำแหน่งแต่คนสมัยเนี้ยเท่าที่กูแล้วก็กูเท่าที่กูอ่ะรับพนักงานหลายๆคนมาใช่ป่ะเด็กรุ่นใหม่อ่ะเขาจะชอบมีความคิดเว้ยว่าสมมุติถ้าเราอ่ะรับเขาเข้ามาทำในตำแหน่งเนี้ยถ้ามันนอกเหนือจากสิ่งที่มึงเคยพูดกับเขาไว้อ่ะเขาจะสูญไม่ใช่หน้าที่ของเขามึงไม่มีความคิดนั้นเลยเหรอวะกูเป็นผู้จัดการสิ่งที่กูควรรู้คือทั้งหมดของร้านไงก็เลยต้องทำทุกอย่างให้เป็นแล้วไม่งั้นจะไปด่าคนอื่นได้ยังไงอะเป็นคนที่รู้สึกว่าการได้ทำอะไรนอกเหนือจากหน้าที่ตัวเองอะเป็นความรู้ใหม่ใช่เหมือนมันติดอะเป็นกำไรแบบนี้เหมือนแบบว่า
ยิ่งได้รู้อะไรอ่ะก็จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่โง่เรื่องนั้น เวลาจะทำอะไรในครั้งต่อไปอ่ะจะมีความมั่นใจแล้วก็คิดว่าตัวเองจะทำได้ดี ก็เลยเป็นคนแบบว่าเหมือนอยากจะรู้อยู่ตลอดอ่ะที่มึงชอบบอกว่ากูชอบเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอ่ะนั่นแหละกูงกไงกูอยากรู้อีกกูอยากรู้แล้วกูก็อยากรู้อีกอย่างเงี้ย ได้ประสบการณ์อะไรจากการที่ทำร้านเรามีบ้าง สื่อโซเชียลเนี่ยพื้นฐานที่ได้มาเป็นอินฟูตรงเนี้ยมาจากการทำตรงนั้นก็คือชอบไปดูร้านเหล้าในกรุงเทพแล้วเอามาเปลี่ยนเอามาปรับแล้วเอามาทำในโซนของบ้านตัวเอง ก็รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะได้ใช้ความคิดในการใช้สื่อ เริ่มวิเคราะห์สื่อเป็นจากตรงนั้น แล้วก็เรื่องการบริหารคนแต่แปลกบริหารคนแบบสมัยก่อนกับสมัยนี้ต่างกันยังไงวะตรงนั้นน่ะมันเป็นเด็กนักศึกษาที่เหมือนโตมาพร้อมกูอ่ะเหมือนกูโตไปกับร้านแล้วเด็กอ่ะก็โตไปพร้อมกับกูเวลากูพูดอะไรหรือว่ากูสั่งอะไรอ่ะแม่งจะไม่มีใครดื้อเว้ยแล้วก็พร้อมที่จะแบบสู้ไปกับกูอ่ะเหมือนไอ้น้องที่เคยเอามาถ่าย MV ให้อะนั่นก็คือมาจากร้านสำเพ็งทุกวันนี้ก็ยังอยู่เป็นพี่น้องกันอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันคงคอนโทรลยากกว่าเมื่อก่อนแบบจากการที่ตัวเองได้ประสานงานกับใครหลายๆคนเงี้ยรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้การทำงานร่วมกับคนอื่นอ่ะมันยากกว่าที่เราฝึกมาแล้วก็เรื่องบัญชีก็ได้นิดหน่อยจากการทำร้านนี้เพราะต้องตรวจยอดแล้วก็ส่งยอดทุกวันเรื่องสต็อกก็ทำเป็นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องหลังบ้านที่เรารู้สึกว่าแบบเราทำจนมันเคยชินอะที่ได้จากร้านเราแต่ที่เอามาใช้ได้หลักๆเลยก็คือการทำโซเชียลแล้วตอนที่เริ่มเป็นอินฟูเนี่ยมันเริ่มจากอะไรตอนนั้นเล่น TikTok ก่อนแล้วอยู่ดีๆเล่นเฉยๆเล่นเฉยๆเต้นแบบโง่ๆอ่ะหัวนมยังโผล่อยู่เลยนึกออกปะทำไมอ่ะเต้นตอนตื่นนอนอ่ะแล้วลืมอ่ะแล้วหัวนมก็โผล่คลิปแรกๆแล้วไม่รู้ตอนนี้ลบไปยังอ่ะไปหาก่อน แบบเต้นแล้วหัวนมยังโผล่อยู่เลยอ่ะแล้วอยู่ดีๆมันก็แมสขึ้นมาเว้ยแบบคอนเทนต์แบบตลกลิปซิงค์อะไรเงี้ยมันก็แมสขึ้นมาแล้วก็ตอนนั้นน่ะ Facebook อ่ะก็เริ่มมีคนรู้จักแล้วในฐานะผู้จัดการร้านเราก็มีรายการคู่ไหนใช่เลยอ่ะมาเชิญไปออกเพราะตอนนั้นมีแฟนเด็กก็ไปออกเสร็จแล้วหลังจากนั้นน่ะคนก็ตามมาใน TikTok เรื่อยๆแล้วก็ได้บังเอิญไปออกทรงเอเขามาถ่ายที่ร้านด้วยพอดีใช่พี่เอมรู้จักพี่เอมอ่ะตอนที่ทำร้านเรา3 ปีมานั้นตอนที่ไปออกส่งเอไม่ได้ทำร้านเหล้าแล้วอ๋อหมายถึงว่ารู้จักพี่เอตั้งแต่ตอนทำร้านเหล้าใช่แล้วแม่ก็ถึงชวนไปออกส่งเอเพราะว่าแขกรับเชิญวันนั้นน่ะมันไม่มาโทรไม่ติดแค่นั้นใช่แล้วกลัวเป็นคนจัดการโลเคชั่นวันนั้นให้เขาเพราะมันเป็นที่นครปฐมเวลาพี่เอ็มมีอะไรอ่ะถ้าจะเป็นส่วนนครปฐมมากูจะเป็นคนซัพพอร์ตแบบโอเคแม่ได้เลยเดี๋ยวหนูจัดการให้ร้านนั้นร้านนี้แล้ววันนั้นน่ะแขกรับเชิญไม่มาก็เลยเป็นมึงมาถ่ายหน่อยภายใน10 นาทีกูอาบน้ำแต่งตัวก็ออกไปเลยแล้วก็ดังเลยก็วันที่ออนอ่ะ6 โมงกำลังนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะแล้วก็ออนแล้วไม่ได้สนใจอ่ะเปิดมาอีกทีคือโทรศัพท์แบตหมดอ่ะทำไมคือมันมันขึ้นแบบทุกแพลตฟอร์มไปเลยอ่ะแบบตัวกูเองอะยังไม่ได้ดูเทปนั้นเลยที่ออนอะแต่ทุกแพลตฟอร์มขยับโดยเฉพาะ TikTok อะจาก100,000อะขึ้นมาเป็น350,000ภายในแบบแค่ไม่กี่ชั่วโมงโทรศัพท์แบตหมดเลยหรอกูแบบเชี่ยเอาแล้วว่ะหรือว่านี่มันจะเป็นทั้งหมดที่กูเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วกูแบบมึงดูละครเยอะมากกูเล่นคนดูละครอุ้ยเอาเลยแล้วแบบตอนนั้นไม่มีแฟนด้วยเลิกกับแฟนแล้วอะไรเงี้ยครัวคนเดียวจะขายคอมโซนนี่มึงฉ่ำไปเลยเป็นไงคอนเทนต์ใน TikTok ตอนนั้นก็คือจะเป็นแบบขายโซนแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอคุณเบตตี้จนกระทั่งมาเจอคุณอย่างที่เห็นเลยก่อนนั้นเรียกตัวเองได้ว่าเป็นดาว TikTok ยังไม่ถึงขนาดอินฟูเพราะความแพงอะไรไม่มีเลยถ้ามองย้อนกลับไปตัวเองนะอันนี้วิจารณ์อันนี้คือเราเจอกันมานานขนาดปีกว่าปีหนึ่งปีเดียวเลยเหรอถึงวันนี้ปี 3-4 เดือนเนี่ยรู้สึกว่าวันแรกที่เจอกันที่บอกว่าไปถ่ายรายการอะไรนะไปถ่ายซิทคอมวันนั้นอะรู้สึกว่าเราอะเปลี่ยนไปเยอะไหมเปลี่ยนไปเยอะนี่ว่า mindset ก็เปลี่ยนการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากคิดเยอะขึ้นแม้กระทั่งจะกินอะไรก็ยังคิดเมื่อก่อนไม่คิดกูอยากกินอันนี้กูจะกินต่อให้มันจะบ้าจะบออะไรกูก็จะกินกูจะทำอย่างกูอยากจะนอนกูก็จะนอนใน24 ชั่วโมงในวันหนึ่งอะจะไม่มีประโยชน์เลยก็ช่างแม่งวันที่ชีวิตกูเป็นอย่างนี้มาก่อนใครจะมาใครจะไปในชีวิตกูก็เรื่องของแม่กูยังอยู่แม่กูยังไม่ตายพอแล้วเลยใช้ชีวิตอย่างนั้นเลยแบบเป็นคนแบบเป็นคนตื้นเขินเป็นคนหยาบคายด้วยเป็นคนหยาบคายด้วยแบบความสนุกตั้งนำหน้ามาทีหลังมารยาทด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ใช่ในวงผู้ใหญ่นะในวงแบบชีวิตประจำวันเพื่อนฝูงเจอคนใหม่ๆก็ไม่เป็นไรใช่ก็เดี๋ยวนี้ไปเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะเพื่อนก็ยังงงว่าเดี๋ยวนี้กูเป็นอะไรเว้ยเพราะว่ากูเงียบ
กูดูแบบหาจังหวะพูด หรอไม่พูดแทรกไม่พูด มัน แทร ชิ ก นมึงมันชินแล้วมันก็แบบมึงเป็นอะไรปะเนี่ยแบบกูไม่ได้เป็นอะไรมึงกูก็เป็นปกติก็นั่งเล่นโทรศัพท์ก็รอจังหวะพูดอะมึงคือ แล้วรู้สึกว่าเราสนุกน้อยลงไหม ไม่นะแต่เมื่อก่อนตอนยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องทำสิ่งนี้อะที่กูชอบถามพวกมึงบ่อยๆว่าถ้ากูเปลี่ยนไปอะอะไรจะเปลี่ยนปะในชีวิตกูอะคือกูแค่ไม่เข้าใจว่าถ้าสมมติว่ากูเปลี่ยนไปแบบเนี้ยความสนุกในชีวิตกูจะน้อยลงไหมจนมึงบอกว่ามันแล้วยังไงอะเพราะมึงบอก ระหว่างทางที่จะมาถึงวันเนี้ยมีช่วง struggle ไหมที่เป็นอุปสรรคอะ ความกลัวกูแค่กลัวว่าถ้ากูอะไม่เป็นแบบเมื่อก่อนอะแล้วคนอะจะดูกูแล้วไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อน หรือกูอะชอบกลับไปดูผลงานตัวเองใช่ไหมทุกอันมันสำเร็จหมดทุกอันมันรู้สึกว่ามันแมสถ้าตัวเองไม่เป็นอย่างคลิปเก่าๆอะ มันจะไม่แมสเหมือนเดิม ก็จะไม่แมสเหมือนเดิมอะความกลัวแบบทำยังไงก็ไม่สามารถจะแบบก้าวผ่านตรงนี้ไปได้ตอนนั้นนะแต่พอวันนั้นก็ได้คุยกับพวกมึงนั่นแหละมันก็ติ้งขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าแล้วถ้าเราอะเป็นอะไรที่มันดีขึ้นมันเหมือนของกินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้ถูกอัปเกรดอะถ้าสมมุติว่าคนมันจะไม่ซื้อก็เรื่องของแม่งเว้ยแต่ว่าเราแม่งได้ทำสิ่งนั้นเนาะมันก็เหมือนปลดล็อกไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเข้าใจพอเข้าใจปุ๊บอะก็ไม่ใช่เรื่องเดียวแล้วที่กูพัฒนาหรือว่ากูคิดจะปรับปรุงอย่างเมื่อก่อนกูจะเป็นเรื่องไปเห็นปะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอพวกมึงพูดอะกูก็สามารถที่จะแบบก้าวขึ้นไปตรงนั้นได้แล้วอะกูคิดว่าตรงเนี้ยโดยภาพรวมทั้งหมดอะมันปั่นรวมให้กูมีความกล้าที่จะเรียกตัวเองว่าอินฟู อย่างการที่มาทำงานกับคุณเนี่ยก็คือตอนแรกอ่ะก็คือมาเพราะอยากเป็นแบบพี่ฝนเริ่มเรื่องก็คือ แค่อยากรู้ อยากเป็นแบบพี่ฝน ใช่ พี่ฝนก็เป็นครีเอทีฟโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ใช่ไหมโปรเจกต์แรกที่ต้องจับเลยก็คือ MUT ไม่นักมวยก่อน เรื่องที่นักมวยก่อน อ๋อ นักมวยก่อน เหรอ คนไม่เคยดูมวยเล เออ ยในชีวิต ไม่รู้คาแรคเตอร์นักมวยแม้กระทั่งชื่อนักมวยกูยังจำไม่ได้เลย คนไม่เคยประสานงานกับคนแปลกหน้า แล้วกูต้องไปขอให้นักมวยอ่ะถ่ายวิดีโอทุกวันนะมึงอันนั้นอ่ะคือยากมากที่กูแม่งไม่เข้าใจว่ากูจะต้องเอาตัวเองอ่ะไปวางตรงไหนสักทีกูจะต้องวางแผนยังไงที่มีคนอื่นอยู่ในแผนกูด้วย ในเมื่อตลอดเวลากูทำงานคนเดียวกับตัวเองกูเป็นคนคอนโทรลทั้งหมด และหนึ่งวันทำมากกว่าหนึ่งอย่าง อันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดคือใครก็รู้ถ้าเป็นเพื่อนกูหรือใครที่เคยผ่านมาในชีวิตคือกูสามารถทำอะไรแบบตั้งใจได้อย่างทีละอย่างเดียวไอ้ตรงนักมวยนั่นน่ะคือตัว คือสม ยาม ก ติว่า เลย อย่างวิวเนี่ยวันเนี้ยเขามีนัดที่ยันฮี4 โมงเย็น ทั้ง เขาจะ วัน ทำได้อย่างเดียวก็คือ ใช่ ฉันจะมีนัดที่ยันฮี4 โมงเย็นเสร็จก็คือจบฉัน จบ ไม่สามารถวางแผน ไม่ได้ ทำอะไรตั้งแต่เช้าจนก่อนถึงเวลานั้นไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้าง ก็ยัดมาสิครับ สั่งมาสิครับคือว่าก่อนแค่รู้สึกว่าอะไรที่มันใหม่อ่ะพอเราเป็นคนควบคุมเองอ่ะก็เลยจะทำได้ไม่ดีเพราะเราแบ่งจัดการเวลาไม่ได้แรกๆก็เลยจะชอบให้สั่งก่อนจะเอาอะไร ตอนนี้ก็ต้องสั่งอยู่แต่ว่าคิดว่าแบบจัดการได้ดีขึ้นใน1 วันสามารถทำได้หลายๆอย่างงานเข้าได้นะคะ1 วันสามารถทำได้หลายอย่างแล้ว ก็คือตอนนี้สามารถทำทั้งในส่วนตัวของตัวเองได้ แล้วก็ทำงานที่ได้รับมอบหมาย ได้ ทำงานร่วมกับคนอื่น อย่างเป็นระบบ ใช่ ทีมเวิร์กได้ แล้วเป็นคนวางระบบนั้นเองด้วยเซอร์ไพรส์มาก เป็นคนวางแผน เป็นคนแพลนเอง ทำ ด้ว ได้ ย ยังไงอะ นั่นน่ะดิ คิดว่าเพราะอะไรวะมันถึงจะกลายเป็นแบบ เพราะเราไม่อยากย้ำอยู่กับที่ตลอดเวลา วันนี้เราทำไม่ได้พรุ่งนี้เราต้องทำได้ หรือไม่วันไหนสัก เค วั รี น ยดไหมตอนที่ช่วงแรกๆอาจารย์ป้าเขาว่าประกบอย่างเงี้ยเลย มันเครียดเพราะว่าตอนนั้นมดลูกเพิ่งออกไป มันไม่ได้เครียดที่อาจารย์ป้าพูดหรืออะไรเงี้ยเข้าใจหมดเลยที่อาจารย์ป้าสอนอะต่อให้อาจารย์ป้าด่าแรงกว่าเนี้ยเราก็โอเค แต่ว่ามึงมดลูกมันแบบมันเพิ่งออกไปมันหน่วงมันแบบเรื่องเนี้ยมันไม่ได้เศร้าอะไรเลย แต่ว่ามันฟิลมันน้อยมันแหละแต่แบบเพราะแบบมดลูกไม่อยู่เขาน่าจะเป็นที่ฮอร์โมน ตอนนั้นเคยท้อไหม ไม่รู้สึกว่าแบบ หน้ากูเหมือนคนท้อ อยาม าก อยากยอมแพ้บ้างไหมไม่แต่มันมีช่วงหนึ่งเลยนะที่วิวอ่ะมันเหมือนแบบกลายเป็นระวังไปเลยเว้ยช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบช็อตอะแบบว่าจากคนที่แม่งห่ามสุดๆอะแล้วอยู่ดีแม่งก็กลายเป็นแบบเงียบระวังไม่กล้าพูด มึงอะเดินเข้ามาที่ออฟฟิศนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์มึงเห็นหน้ากูอะมึงโชว์ แล้วมึงก็แบบเหมือนพยายามแบบทักแบบเรียกไปปรับตัว มึงจะไปยังไงต่อ กูแค่สับสนในหัวตอนนั้นแหละแค่ว่ากูยังทำตรงเนี้ยได้ไม่ดีอ่ะกูกลัวเพื่อนกูผิดหวัง อันนั้นคือสิ่งที่กูคิด แต่กูคิดว่าไม่กูจะต้องทำให้ได้ กูไม่เคยยอมแพ้ไม่ว่า แต่มันจะมี เรื่องอะไร คนเยอะเว้ยที่แบบว่าบางทีอ่ะเขาอะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานของเขาใช่ป่ะอาจจะแบบจากบริษัทใหญ่มาอยู่เฮาส์หรือว่าจากที่เล็กๆ ไปเข้าที่ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่เคยชินอ่ะกับสิ่งที่เขาเคยเจออะไรเงี้ยแล้วเขาอาจจะปรับตัวไม่ได้ ในมุมของมึงคิดว่ามึงอยากจะแนะนำเขาว่าอะไร ไม่มีใครปรับตัวไม่ได้หรอกนะเก็ตป่ะถ้าอยากจะปรับ
นอกจากเขาไม่ได้อยากจะปรับเขาอยากจะทำงานในแบบที่ฉันอยากจะทำแบบเนี้ยใครจะทำไหมสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงก็เรื่องของคุณอันนั้นนะคือคนปรับไม่ได้เกิดมาไม่เคยเจออะไรที่ปรับไม่ได้สำหรับตัวเองนะอันนี้คือพูดในมุมของตัวเองไม่มีอะไรปรับไม่ได้เบาะรถยังปรับได้เลยเอ้าไปเลยเหรอ ถ้าสมมติว่าแบบกูว่ามันอาจจะต้องมองว่าปรับได้หรือไม่ได้ใช่ป่ะจริงๆแล้วมันปรับได้หมดแหละแต่ปรับแล้วอ่ะมันก็อาจจะต้องเลือกเว้ยว่าสมมติว่ายูรู้แล้วเว้ยว่า culture ของที่เนี่ยเขาเป็นแบบนี้ยูลองปรับดูแล้วดูว่ามันใช่ความสุขของตัวเองไหมลองปรับแล้วไม่ใช่ก็แค่เดินออกมาแต่อย่าไปแบบรู้สึกว่ามันบีบคั้นมันแบบจนเครียดจนแบบการทำงานมันจะเหนื่อยเพิ่มมากกว่าเดิมถ้าเราไม่มีความสุขแต่ถ้าเรามีความสุขกับงานอะงานอะไรอะต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหนนอนตื่นมามันก็หายแต่อีกวันนึงเราจะรู้ว่าว้ายกูจะได้ออกไปทำงานอันนี้แล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าอุ้ย MUT อุ้ยอันนี้หรอแบบเราจะมีความสุขก็เลยพยายามหางานที่ตัวเองอะมีความสุขเพื่อที่จะได้ไปทำพูดถึง MUT ในมุมที่เคยส่งนางงามที่บอกเป็นเพื่อนกิ๊กก๊อกมันต่างกันมากไหมต่างมากเอาทีละอันก่อนวัยของเราก่อนในมุมมองของนางงามตอนนั้นอะทำเอาสนุกส่งเพื่อนแล้วก็จบไปคิดทุกอย่างตื้นๆอะไรก็ได้ที่ให้เพื่อนจะเป็นไวรัลมันไม่เหมือนกันบริบทของเวทีก็ไม่เหมือนกันอันนั้นคือมิสทานเป็นสาวสองเราก็จะแรงได้เราก็จะโซเชียลเราก็จะใส่ได้แบบเต็มที่แต่ MUT อันเนี้ยทุกอย่างโตขึ้นหมดรวมถึงตัวเราที่เรายืนอยู่ก็โตขึ้นตัวนางงามก็ไม่ใช่กระเทยที่เป็นเพื่อนเราตัวสื่อเองก็ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ที่ไหนโบโบเบเบมีเพชรยินดีเป็นแบ็คกราวด์ทุกอย่างจะต้องพรีเมียมขึ้นมันก็เลยต่างกันมากๆแบบมากๆบัดเจ็ตด้วย ตอนนั้นคือ 2,500 ก็คือ1ลุคได้แล้วคือไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ก็คือทุกอย่างจะต้องมีหลายคนเข้ามาดูแต่ละคนที่เราใช้อีกความแบบเก่งของเขาหรืออะไรเงี้ยต้องรับฟังคนอื่นมากขึ้นอีกทำงานร่วมกับคนอื่นมากขึ้นอันนั้นทำงานอยู่แต่กับเพื่อนก็คือเรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่ต้องทำงานร่วมกับคนที่เก่งหลายๆคนก็คือเก่งกว่าเรามากๆใช่มากๆอันนี้คือ1ปีนี้คือเจอคนเก่งในแต่ละเรื่องเยอะมากสิ่งที่คิดในหัวอย่างเดียวคือเราจะต้องดูดเขามาให้หมด เราจะต้องดูดสิ่งที่เขามีมาให้เยอะที่สุดเอามาอยู่ในตัวเราอะไรเงี้ยก็เลยจะชอบคุยกับคนที่เขาแบบเก่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราย้อนไปปีที่แล้วเนี่ยตอนที่รู้จักวิวแรกๆวิวจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากว่าฉันนี่คือแบบเพราะอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองอยู่กับคิดว่ามันแบบมีปัญหาไหมกับการที่แบบในช่วงแรกๆอ่ะที่เราเจอคนที่เรารู้สึกว่าเขาเก่งกว่าแล้วเราอาจจะแบบเคยมีฟีลว่าแบบไม่ได้ยอมรับว่าเขาเก่งกว่าเราปะไม่เพราะว่าไอ้สิ่งที่กูมั่นใจว่ากูเก่งอ่ะก็มีแค่ตัวกูไงก็แบบบางคนเนี้ยสมมติว่าเขาเจออ่ะกูมั่นว่ากูเก่งเวลาที่มีคนนึงมามันจะมีความขิงหรือความแบบเข้าใจฟีลป่ะเคยเป็นแบบนั้นเคยเป็นอย่างนั้นปะรับฟังคำแนะนำอ่ะแต่ว่าไม่ทำไม่ได้อีโก้ได้ปะคือฟังแบบนี้ดีละค่ะแต่ก็ไม่ทำไงทำดีอยู่แล้วปะแต่ว่าก็โอเคค่ะไม่ถึงขนาดแบบว่าพูดหักหน้าเลยก็ฟังแต่ไม่ทำไงเพราะว่าเซฟโซนฉันเป็นแบบนี้ฉันประสบความสำเร็จแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้อันนั้นเป็นแล้วคิดว่าเป้าหมายต่อไปในชีวิตคืออะไรอยากเป็นใครเจ้าของแผ่นดินดีเลยเหรอ กูต้องทำยังไงกับมึงดีล่ะถ้างั้นอ่ะเป็นเมียเสียบหรือน้อยเส้นเอาอยากเป็นอะไรก็ได้ที่มีเงินพอเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงแม่แล้วก็ทำงานในทุกวันที่มีความสุขเท่าที่สำรวจมาตลอดชีวิตว่าฉันทำอะไรแล้วมีความสุขที่สุดก็คงเป็นอินฟูได้ใช้ทั้งความคิดได้ใช้ร่างกายได้เจอคนดีๆมากมายเจอคนในความฝันดีกว่าอย่างเช่นแบบใครสักคนหนึ่งที่เราดูในทีวีมาตลอดแล้วมาวันนี้เราได้มีโอกาสได้เจอเขาคือมันดีที่สุดแล้วอ่ะในขณะที่เราอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะในความคิดเราลึกๆอ่ะเราก็ยังเป็นเด็กคนนั้นอยู่ที่เราดีใจที่ได้เจอดาราคนนั้นที่ได้เจอเน็ตไอดอลคนนั้นอ่ะอันนี้คือความสุขในการเป็นอินฟูของกูก็อยากเป็นอินฟูต่อไปที่ดีกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆให้ฝากถึงคนที่เขาบอกว่าทุกคนก็จะเริ่มจากความแบบสนุกสนานแหละแต่ระหว่างทาง
เห็นว่าทุกคนอ่ะจะเจออุปสรรค ใช่ใช่ อินฟูอ่ะอุปสรรคใหญ่อ่ะมันไม่ใช่แค่ผู้ชมอย่างเดียว มันเป็นตัวเองด้วยเพราะเราอ่ะทำคอนเทนต์ทุกวัน เรามีข้อเปรียบเทียบกับอินฟูทั้งประเทศทุกวันความกดดันในตัวเอง มันจะมาโดยอัตโนมัติเชื่อเลยว่าไม่มีอินฟูคนไหนไม่เคยแบบไม่กดดันในตัวเองอันนั้นอ่ะที่ก้าวผ่านไปได้ยากที่สุดคือว่ากำลังใจแล้วก็คำแนะนำอ่ะเป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะมีมันยากมากบอกเลยขนาดเป็นคนสนุกอ่ะยังแบบมีอยู่ช่วงนึงจะทำอะไรต่อจะบอกแพชชั่นแล้วจะทำอะไรแล้วก็ยังเป็นได้เลยนึกออกปะ กูไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นอินฟูนะเว้ยเพราะว่ากูไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่กูยึดเพื่อหาเลี้ยงชีพอยู่แล้วแต่อย่างถ้าเกิด มึงไม่เคยยึดอะไรอยู่แล้วมึงทำทุกอย่างเล่นๆอยู่แล้ว อย่างกูอย่างเงี้ย หรือ กู มึงอยากเป็นนักข่าว ไม่ เหร อยาก อ ข่าวเดี๋ยวนี้กูจะทำ โหนกระสวย คือกูอยากคุยอะกูแค่รู้สึกว่าในวันที่กูมีแสงนิดหน่อย ในการที่จะสามารถช่วยเหลือหรือผลักดันหรือให้แง่คิดอะไรซัมติงกับคนกลุ่มหนึ่งได้ กูก็แค่อยากทำตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่ากูจะเอาตัวเองเพื่อเป็นต้นแบบอย่างเป็นอินฟลูเอนเซอร์รับงานรีวิวได้ขนาดนั้นเพราะกูไม่ได้เป็นคนบันเทิงถ้าเกิดว่าแบบคนรู้จักกับเบสจริงๆจะรู้ว่าเบสไม่ได้เป็นคนบันเทิงไม่ได้เป็นคนชอบอะไรแบบบันเทิง ถ้ามึงดูหมอตังก่อนนอนก็ไม่น่าบันเทิงอะไรหรอก อะไรอย่างนั้นคือเป็นคนชอบดูอะไรที่มันแบบคิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกผ่อนคลายมากกว่า มันจะไม่ค่อยมีอรรถรสในความบันเทิง ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้รู้สึกตัวเองเป็นอินฟูอยู่แล้ว ไม่สามารถทำอะไรที่มันไลฟ์สไตล์มากๆได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ได้เลยเว้ยว่าพอมาทำงานในจุดๆเนี่ยทั้งที่คอนเทนต์กูมันมีแนวทางที่ชัดเจนมากเลยนะเว้ยในการที่กูจะคิดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีจุดที่ตันจริงๆเว้ยมีจุดที่แบบพอเราทำไปแล้วยอดวิวมันน้อยลงหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะรู้สึกเหมือนเราแบบหรือกูเลิกดีวะ ตอนกราฟลง มันแบบหรือแต่ทั้งที่กราฟลงมันก็เป็นทั้งเรื่องแบบของตัวแอปเองที่เขามีคู่แข่งมันแบบทุกอย่างมันแบบมันสอดคล้องกันหมดหรือเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าวันนี้มันลงวันข้างหน้ามันสามารถขึ้นได้แล้วก็รู้อยู่ว่าโอเค ได้ คอนเทนต์ประมาณนี้สมมุติอย่างช่อง Betty Story เนี่ยคอนเทนต์ที่เป็นทอล์กหรือคอนเทนต์ที่เป็น Another Human Story จะปังกว่าคอนเทนต์ที่เป็น20คำถามหรือเป็นเล่าเรื่องหรือรีวิวก็รู้อยู่ก็รู้ใช่แต่บางทีมันก็ไม่อยากทำเขาจะฟีลว่ามันคือความรู้สึกนี้เว้ยเพราะฉะนั้นนี่เชื่อว่าในทุกๆอาชีพนะแม้กระทั่งอินฟูที่คนอื่นอาจจะคิดว่ามันอาจจะง่ายสบายติดแล้วก็จบอะไรเงี้ยเท่วันๆไม่ต้องทำอะไรหรอกใช่มันไม่จริงมันไม่มีแบบแผนเว้ยมันไม่ได้มีแบบว่าหนังสือที่บอกว่าการที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั้นเธอทำตามนี่แล้วเธอจะได้เลยยืนอยู่หลังกล้องเราอาจจะเครียดที่แบบแม่เราไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่พอเราอยู่หน้ากล้องเราต้องแบบเราเป็นเราในแบบที่ทุกคนอยากดูแม่งแบบมันคือการลองผิดลองถูกเว้ยแล้วบางครั้งที่แบบมันทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างออกไปแบบคนอื่นหรืออะไรหลายคนแล้วมันเกิดดราม่าหรือเกิดการที่แบบคนรู้สึกว่าทำไมทำอย่างนั้นทำไมอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่เป็นดั่งใจไม่เป็นอย่างที่เขาชอบไม่เป็นอย่างที่เขาหวัง ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คือแค่การลองผิดลองถูกการที่เราจะทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างแต่กว่าเราจะมาถึงจุดที่เราพูดได้แบบอย่างสบายใจแบบเนี้ยเราก็เคยเครียดมาก่อนนะคุณผู้ชมก็เป็นคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มีผลกับตัวคนทำคอนเทนต์มากๆใช่ก็อยากอย่างวิวไปออกรายการแปลกๆป่ะล่าสุดมีแค่คอมเมนต์เดียวเองนะที่เขาเหมือนคอมเมนต์แล้วอีวิวก็เครียดไปเลยเครียดไปแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเครียดนานกว่านี้แต่ตอนนี้ก็คือรู้จักจัดการกับความเครียดมาแล้วก็ไม่อยากเอามาบั่นทอนตัวเองแล้วเพราะเคยบั่นทอนตัวเองไปแล้วช่วงนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้ลำบากก็เลยคิดใหม่ชุดเพราะฉะนั้นอยากจะแรปอัพตอนสุดท้ายก็คือไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรเว้ยแค่มีความสุขก่อนเป็นตัวตั้งอยากเป็นอินฟูก็ได้ยูจะทำงานออฟฟิศยูจะทำเป็นอะไรก็ได้เว้ยขายของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เรื่องความพยายามใครจะไปคิดว่าหลังจากเทปนั้นที่นั่งกินหมูกระทะจะมาเป็นกูที่คุยเรื่องงานกับมึงในวันนี้ตรงเนี้ยแล้วมึงจะเรียกกูได้ว่าอินฟูหรือเซิร์ชเต็มปากถูกปะล่ะจะจับคางกูจะมาจับคางกูเปรียบเทียบอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นพัฒนาเถอะทุกคนพยายามไปเถอะมันมีผลดีกับเราเสมอถ้ามันมีโอกาสที่ให้เราได้เรียนรู้อะไรสักอย่างก็ลองที่จะเรียนรู้ดูถ้าไม่มีโอกาสก็ลองหาเพื่อนรวยๆดูเลยเหรอเลยไม่ถ้าไม่มีโอกาสวิ่งหาไปเลยอยากเป็นเพื่อนได้ว่ามีผลประโยชน์นะเนี่ยไม่รู้หรอกกับใครกับมึงเนี่ยมันทำให้กูดังขึ้นเอาเหรออวยกันแล้วเหรอกูเกาะแสงมึงไปโอเคค่ะพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย